สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลต้นฉบับที่น่าสนใจมากๆครับมันคือเรื่องของสติแต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเบือนหน้าหนีนะครับเพราะเรากำลังจะมาคุยกันถึงเครื่องมือเอาตัวรอดในชีวิตประจำวันที่แสนจะวุ่นวายของพวกเรานี่แหละครับรับรองว่าเป็นอะไรที่ใกล้ตัวสุดๆแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้จริงทันทีเลยล่ะครับเริ่มต้นด้วยประโยคนี้จากต้นฉบับเลยครับ ผู้ใดเห็นอารมณ์ตามความเป็นจริง ผู้นั้นเห็นธรรม ฟังดูทรงพลังใช่ไหมครับ คือปกติเนี่ยคนเรามักจะมองว่าอารมณ์คือความวุ่นวาย เป็นสิ่งที่เราต้องคอยต่อสู้หรือพยายามกดมันไว้ตลอดเวลา แต่จากข้อมูลที่เราจะมาแกะร้อยกันวันนี้ มันบอกเลยครับว่าเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น อารมณ์ไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องไปทำสงครามด้วยเสมอไปครับ เอาล่ะครับมาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าสิ่งที่เรียกว่าสติจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ ข้อมูลระบุชัดเจนเลยครับว่าสติก็เปรียบเสมือนไฟฉายครับเป็นไฟฉายที่ส่องสว่างให้เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเพื่อไม่ให้เราหลงทางไปกับความคิดฟุ้งซ่านความโกรธหรือความกลัวและที่สำคัญเลยนะครับมันทลายความเชื่อเดิมๆที่ว่าการฝึกสติเป็นเรื่องของคนเข้าวัดหรือนักบวชเท่านั้นไปเลยเพราะจริงๆแล้วมันคือเครื่องมือสำหรับพวกเราทุกคนนี่แหละครับในการรับมือกับความท้าทายในแต่ละวัน ทีนี้เรามาก้าวเข้าสู่ส่วนแรกกันเลยครับว่าด้วยเรื่องของสติและธรรมชาติของจิตใจครับลองคิดดูนะครับจิตใจของคนเราเนี่ยผลิตอารมณ์และความคิดออกมาตลอดเวลาไหลเวียนเปลี่ยนไปมาไม่เคยหยุดเลยจนมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากๆโผล่ขึ้นมาครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าอารมณ์ไม่ใช่ศัตรูของเรานี่คือการเปลี่ยนกรอบความคิดครั้งใหญ่เลยนะครับต้นฉบับบอกไว้ว่าเวลาเรามีอารมณ์แรงๆอย่างความโกรธหรือความเศร้าเรามักจะรีบผลักมันออกไปถูกไหมครับเพราะเราไม่อยากรู้สึกแย่แต่ในความเป็นจริงอารมณ์พวกนี้เป็นเหมือนครูครับเป็นครูที่มาสอนให้เราเห็นธรรมชาติของใจเราเองว่ามันก็แค่สิ่งที่เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยบางอย่างเข้ามากระทบเท่านั้นเองครับซึ่งก็นำไปสู่ส่วนที่สองครับนั่นคือหลักการที่ว่าให้เห็นอารมณ์แต่อย่าเข้าไปเป็นอารมณ์ครับปรัชญาหลักตรงนี้ลึกซึ้งมากครับคือปัญหาใหญ่ที่สุดของเราเนี่ยไม่ใช่การมีความรู้สึกหรืออารมณ์เชิงลบหรอกนะครับแต่ปัญหาที่แท้จริงคือความเคยชินที่เราเผลอเข้าไปเป็นอารมณ์พวกนั้นโดยไม่รู้ตัวต่างหากประโยคนี้อธิบายได้เห็นภาพชัดเจนมากครับลองจินตนาการว่าจิตใจของเราเปรียบเหมือนกับท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ส่วนอารมณ์ต่างๆก็เป็นแค่ก้อนเมฆที่ลอยผ่านมาไม่ว่าเมฆก้อนนั้นจะดำทะมึนน่ากลัวหรือจะเป็นเมฆสีขาวสดใสสุดท้ายมันก็แค่พัดผ่านไปครับแต่ท้องฟ้าก็ยังคงเป็นท้องฟ้าที่ตั้งอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปตามก้อนเมฆเลยทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดๆลองนึกถึงเหตุการณ์คลาสสิกที่พวกเราน่าจะเคยเจอกันนะครับสมมุติว่ากำลังขับรถอยู่เพลินๆแล้วโดนปาดหน้าแบบกระชันชิดถ้าเราขาดสติระบบอัตโนมัติจะทำงานทันทีครับใจเราจะพุ่งปรี๊ดโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยใช่ไหมครับแต่ในทางกลับกันถ้าเรามีสติเราจะสังเกตเห็นว่าอ๋อตอนนี้ความโกรธโผล่มาแล้วนะจากนั้นก็แค่หายใจเข้าลึกๆแล้วปล่อยมันผ่านไปการจับความรู้สึกให้ทันแบบนี้แหละครับคือตัวช่วยดับไฟตั้งแต่ต้นทางไม่ให้สะกิดไฟเล็กๆลุกลามกลายเป็นไฟกองใหญ่ที่กลับมาเผาใจเราเองครับเอาล่ะครับหลังจากเข้าใจทฤษฎีกันไปแล้วเราจะค่อยๆลดจังหวะลงนิดนึงมาดูส่วนที่3กันครับกับ3วิธีง่ายๆในการฝึกสติที่เราทำได้ในชีวิตประจำวันครับเริ่มจากวิธีแรกกันเลยครับนั่นคือการรับรู้ลมหายใจข้อมูลชี้ให้เห็นว่าลมหายใจเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเพราะมันอยู่กับเราตลอดเวลาเป็นเหมือนสมอเรือพกพาที่เรามีติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยวิธีทำก็ง่ายสุดๆครับแค่หาเวลาสั้นๆระหว่างวันนั่งหรือยืนให้สบายสังเกตความรู้สึกตอนที่ลมหายใจเข้าและออกตามธรรมชาติและถ้าใจมันเผลอลอยไปคิดเรื่องอื่นซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับก็แค่รับรู้แล้วค่อยๆดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจของเราอย่างอ่อนโยนก็พอครับขยับมาที่วิธีที่2ครับคือการเคลื่อนไหวอย่างมีสติ ปกติแล้วในแต่ละวันเราต้องขยับตัวทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาใช่ไหมครับแต่เรามักจะทำไปแบบระบบอัตโนมัติเอกสารต้นฉบับแนะนำแบบนี้ครับให้ลองเลือกกิจกรรมธรรมดาเลยอย่างการล้างจานหยิบแก้วน้ำหรือการเดินแล้วลองทำช้าลงกว่าปกติสักนิดนึงครับเพื่อให้เราได้รู้สึกตัวในทุกๆขั้นตอนของการเคลื่อนไหวโดยไม่ต้องไปตัดสินอะไรการลองปิดโหมดอัตโนมัติในกิจกรรมที่แสนจะธรรมดาแบบนี้แหละครับที่จะช่วยสร้างความมั่นคงทางจิตใจให้เราได้อย่างน่าเหลือเชื่อแม้ว่ารอบตัวจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตามและวิธีที่3คือการฟังอย่างมีสติครับในยุคดิจิทัลที่เราอยู่กันเนี่ยเต็มไปด้วยเสียงดังและเสียงรบกวนตลอดเวลาใช่ไหมครับ
แต่สิ่งที่น่าทึ่งจากข้อมูลนี้ก็คือ เราสามารถพลิกมุมมองได้ครับแทนที่จะหงุดหงิดกับเสียงเตือนจากมือถือว่ามันทำให้เสียสมาธิ เราสามารถใช้มันเป็นทริกเกอร์หรือสัญญาณเตือนสติให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ครับแค่ลองหยุดพักสั้นๆระหว่างวันแล้วตั้งใจฟังเสียงรอบตัวแบบเป็นกลางไม่ต้องไปตัดสินว่ามันเพราะหรือน่ารำคาญแค่รับรู้เสียงที่เข้ามากระทบหูก็พอแล้วล่ะครับดังนั้นประเด็นสำคัญก็คือผลลัพธ์จากการฝึกฝนง่ายๆทั้ง3วิธีนี้มันเจ๋งมากครับมันช่วยให้จิตใจเราสงบลงอย่างรวดเร็วสร้างความมั่นคงเวลาต้องเจอกับเรื่องวุ่นวายข้างนอกทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นไม่หลงทำอะไรตามอารมณ์ชั่ววูบและที่สำคัญที่สุดมันให้ความเป็นอิสระจากการถูกอารมณ์ครอบงำครับคือโลกภายนอกอาจจะยังหมุนเร็วและวุ่นวายเหมือนเดิมนะครับแต่ประสบการณ์ภายในใจของเราจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะครับและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายของข้อมูลนี้กันแล้วครับนั่นคือเรื่องของอิสรภาพที่แท้จริงถ้าเราเอาวิธีปฏิบัติง่ายๆทั้ง3ข้อเมื่อกี้มารวมกับเป้าหมายสูงสุดของการเป็นอิสระทางอารมณ์มันมีบทสรุปที่ลึกซึ้งมากๆจากต้นฉบับครับที่บอกว่าความสงบที่แท้จริงไม่ได้พบจากการพยายามเปลี่ยนโลกภายนอกแต่พบในจิตใจที่รู้เท่าทันโลกภายในของตัวเองมันสะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าความสุขจริงๆแล้วไม่ได้เรียกร้องให้เราต้องไปหาซื้อหรือพยายามควบคุมสิ่งรอบตัวให้ได้ดั่งใจเลยมันแค่ต้องการให้เราสังเกตความจริงในใจเราเองด้วยใจที่เป็นกลางแค่นั้นเองครับก่อนจะลากันไปในวันนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ชวนให้ฉุกคิดสุดๆครับถ้าท้องฟ้าไม่เคยต่อสู้กับก้อนเมฆทำไมเราถึงยังต้องก้มหน้าก้มตาต่อสู้กับอารมณ์ของตัวเองต่อไปล่ะครับหวังว่าการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนลองหยุดพักจากการทำสงครามกับความรู้สึกแล้วหันมาลองเป็นผู้สังเกตการจิตใจของตัวเองแบบชิวๆกันดูนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามการอธิบายข้อมูลของเราในวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ